จะให้ดูสัญลักษณ์การทำหมันเนี่ยนะ เดี๋ยวก็เทียบเนี่ยหูจะแหว่งเนี่ยนะเนี่ยหูเขาจะแหว่งหูไว้นี่คือทำหมันแล้วผ่านการทำหมันแล้วเตรียมมาการทำหมันแล้วกังฟูเหมือนกันเนี่ยกังฟูก็เนี่ยเขาจะแหว่งหูไว้เพื่อว่าเป็นการง่ายเนาะต่อการดูสัญลักษณ์ทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้เป็นการง่ายเนี่ยเขาจะทำหูไว้นะทำหูไว้หูจะแหว่งเนี่ยนะหูจะแหว่งเนี่ยคือถ้าเกิดเจอข้างทางเขาจะได้รู้ว่าตัวนี้ทำหมันแล้วไม่ทำหมันแล้วเนาะก็ประมาณนี้ครับผม